วันนี้ขอนำเสนอ Rode NT SF1 yeah สวัสดีครับ ผมเอกฟิวชั่นครับ และผม Day Fusion ครับ วันนี้เรามากับอะไรเนี่ย Rode ครับ กล่องเบอร์เริ่ม NT เทิมเลย NT SF1 ครับ พูดถึงไมโครโฟน NT SF1 นี่นะครับ สมัยนี้เนี่ยเรื่องการทำเสียง surround เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะอะไรก็ surround หมดแล้วใช่ไหมมี 5.1 7.1 มี Atmos อะไรเต็มไปหมดนะครับ Rode ก็เลยท มันคือ มันคือไมโครโฟนครับ สำหรับ รับเสียง surround โอ้โห360 องศา เดี๋ยวมันใช้ยังไงมันคืออะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาว่ากันในช่วงอันบ็อกช่วงหน้าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงที่ 3 อันบ็อก ช่วง unbox ครับ เปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอสภาพอย่างนี้ เราหยิบอันที่แบบคุ้นๆตากันมาก่อนไอ้นี่นะครับนี่ไอ้ตัวนี้นะครับมันเป็นบลิมเนี่ยเป็นตัวการเสียงเหมือนกันนะครับข้างในก็จะมีวินชิลอยู่ข้างใน มันก็คล้ายๆ ใช่วินชิลเดดแคทป๊อป ใช่ ฟิลเตอร์แล้วแต่มันจะอยู่ในสภาพ เราใส่แบบไหนก็ได้นะครับนี่ เอากลายเป็นเดดแคทอีก ใช่มาหุ้มข้างนอกได้อีกนะฮะเนี่ยเรามาใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับกันลม โอเคครับ ตัวนี้เป็นตัวกันลมที่มาให้นี่สุดยอดก็หมายถึงว่าเราสามารถใช้ทั้งในและนอกสถานที่ คือหลักๆเลยเอาพูดโดยรวมก่อน เจ้าตัวนี้มันคือไมโครโฟนสำหรับอัดเสียงที่เป็น surround sound ใช่ ใช่ ค ค รั รับ บเสียง surround แล้วก็ด้วยคุณสมบัติของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับสามารถมี range หรือมีช่วงของการอัดเสียงสำหรับ frequency response ได้กว้างมาก กว้างมากตั้งแต่20เฮิร์ตซ์เลย ถึง 20,000เฮิร์ตซ์ โอ้โห โอ้โห เหมือนมันจะครอบคลุมทั้งเสียงร้องเสียงดนตรีเสียงแบบอะไรเย เสียง อะ อะไร มาก จิ๊กๆน้อยๆได้หมดนะงั้นพูดถึงไมค์แล้วเรามาคุยกันเลย โอเค ดีกว่านะครับตัวนี้มันก็จะเป็นไมค์ที่เป็นคอนเดนเซอร์นะครับไมค์ ก็ใช่มัน condenser เห็นไหม 4 หัว มันรับทุกทางเลย รับทุกทางเลยนะครับทั้งแกน x แกน y แกนอะไรนะฮะทั้งแนวตั้ง คือแนวตั้งแนวนอนแนวเฉียงแนว ได้หมด ทะแยง ใช่ แนว ครับ ทะลวงไม่ใช่ อัดเสียงรอบทิศทาง โอเค ว่ากันเองนะครับมาด้วยเวลาอัดเสียงมันก็จะอัดแบบ4 channel แยกกัน อืม แยกกันไปเลยแต่ละ channel แล้วเขาจะไปผสมกัน ไปผสมกันผ่านซอฟต์แวร์ครับพี่ อืม เราจะมีซอฟต์แวร์ VST ของโหลดเนี่ย ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ ปรับใช่ปรับแต่งได้เยอะมาก จริงๆมันอิดิทแยกแต่ละตัวไมโครโฟนได้เลยใช่ไหม ได้เลยครับ มันมีแพทเทิร์นให้เยอะมากครับ ว่าเราจะเอาเป็น 5.1 4.1 2.1 3.1 จากไฟล์เสียงที่เราบันทึกมาเนี่ยแหละ โอ้ ใช่ไหมครับครับมันได้ อืม ต้องการจะให้เสียงข้างหน้ามันดังหน่อยเสียงข้างหลังนี่เบานิดนึง โอ้ หรือว่าอยากให้เสียงที่มันไปดังข้างบนข้างหลังอะไรได้หม คือ ด โดยหลักการเวลาเราต้องไปฟังสมมติชุดระบบเสียงที่มันเป็นเซอร์ราวทีนี้ อันนี้ ไอตัวนี้มันสามารถไปปรับแต่งความดังของแต่ละ คือมันอยู่ที่คนที่เอาไปใช้ ว่า อืม เราอยากจะให้เสียงมันดังตรงไหนอะไรมันสามารถทำได้หมดนะครับด้วยการอัดเสียงมาจาก อัด ไมค์ตร เสีย ง ง นี้แห จาก ละ ไมโครโฟนอันนี้ ใครบ้างที่ต้องอัดเสียงแบบจากไอ้ไมค์ตัวนี้ อืม เดี๋ยวนี้ก็คนที่ทำเกมรอบทิศทางเงี้ยวิ่งมาซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ย อืม สำหรับงานโปรดักชันใช้ได้เยอะ เครื่องดนตรี ทุก แต่ละชิ้น ทุกทิศ มา ทง จากที่ที่มันแตกต่างกัน ไปนั่งแล้วเหมือนเราเป็นเอาตัวเข้าไปนั่งอยู่ใน อ่า คาร์เนกี้ฮอลล์อะไรเงี้ย ใช่ เราสามารถจะ ใช่ บันทึกมาแล้วก็ได้สมจริงยิ่งขึ้น อืม ใช่ไหมครับ อืม เดินทางไปข้างนอกเงี้ยรถวิ่งทางซ้ายมอเตอร์ไซค์ผ่านทางขวาอะไรเงี้ยครับ อ๋อ นะครับอัดได้หมด โอ้โห ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมี VST ก็คือซอฟต์แวร์ของทางโหลดเนี่ยก็ทำมาเป็นซอฟต์แวร์ Soundfield เรียกว่า VS เป็น VST ครับ อ่า คือเรา โอเค เอาไปใช้กับไอโปรแกรมสำหรับบันทึกเสียงหรือโปรแกรมทำเพลงเนี่ยทุกโปรแกรมใช้ได้หมด ทุกโปรแกรมที่สามารถจะเปิดไฟล์ VST มันสามารถเข้ากับไอตัวโปรแกรมที่จะ edit sound ของเจ้าตัวนี้ที่ของ ใช่ครับ โหลด ก็ ได้ เพียงแต่ว่าเราดาวน์โหลด VST ตัว Soundfield เนี่ยเข้าไปใส่ไว้ใน อืม ซอฟต์แวร์ที่เราทำงานเนี่ยแล้วก็สามารถเปิดบันทึกใช้งานได้เลย ง่ายดายมาก ง่ายดายมากนะครับ อืม แล้วก็มันก็มีเมื่อกี้พูดถึงไมค์ไปแล้วนะฮะก็มีช็อคเมาส์นะตัวนี้นะแล้วก็จะมีสายนี่ก็เป็นสายพิเศษ โอ้โห ใช่ไหมครับเสียบเข้าไปที่ตูดไมค์นะครับก็จะออกมาเป็นแต่ละอันเนี่ยจะมีแยกไว้ให้แล้ว ครับไมค์ที่ 1 2 3 4 ซึ่งมันจะไม่ทำให้เราสับสน อ๋อ ในการวางตำแหน่งของ เพ ไมโคร ราะว่า โฟน สีเขาก็แตกต่าง ก็ ไป แตกต่าง แล้วเวลาในหน้าดิสเพลย์ของซอฟต์แวร์ที่จะโชว์มาหน้า ก็จะ interface ก็จะบอกชแนล ก็จะบอกว่าอะไรเป็นอะไร อันไหนอยู่หน้าอยู่หลังอยู่ซ้ายอยู่ โอเค ขวา เพราะฉะนั้นก็ อันไหน ไม่ต้อง ตัว สับสนกับ X Y ไอ้เจ้าการที่มีการรับเสียงทั้งหมด4ทิศทาง ครับไม่สับสน อืม ง่ายมาก
ง่ายดายมาก ง่ายดายมากเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กันเยอะนะพี่วงการภาพยนตร์วงการเกม หรือแม้แต่วงการเสียงก็ทำกันนะครับก็เลย และไอ้เจ้าตัวนี้ก็ยังสามารถให้เราเอาไปอัดเสียงได้ อย่างอื่นเป็นอันอื่น หลายๆที่ หลายๆที่ หลาย แน่ ๆ น ที่ อน โดย นี่ ที่ไม่ต้องกลัว outdoor ว่ามัน อันนี้ outdoor อันนี้ indoor outdoor ครับ แปลว่านอกประตู เอา indoor ใส่เข้ามาใน outdoor อ๋อ ก็ได้นะครับแล้วก็ไปด้วยกัน โอเค ใช่ไหมส่วน quality ของไมค์นี่ไม่ต้องห่วงเลยไมโครโฟนของโหลดทุกตัวเนี่ยครับเป็น high grade ทั้งนั้นนะครับผ่านจากโรงงาน แล้ว ที่ผลิตมา เราที่สำคัญอย่างที่ ดี ผมพูดไปตอนต้นขอย้ำอีกครั้งว่าในเรื่องของคุณสมบัติการใช้งานให้เหมาะกับสภาพของเสียงต่างๆเนี่ยไมโครโฟนรุ่นนี้มีเรนจ์หรือว่าช่วงกว้างของความถี่ที่กว้างมาก กว้างมาก นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าด้วยย่านความถี่ระดับนี้คือจากเท่าไหร่นะ 20 เฮิร์ตซ์ ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์ โอ้โหมันกว้างมากคุณสามารถไปอัดเสียงได้แทบจะทุกชนิดบนโลกนี้เลย มาลองกัน มาลอง ครับ กัน คือลองที่ไหนครับพี่ นี่นะครับ ที่ฟิวชั่นอีกแล้วนะครับ Fusion Far มีทุก East อย่างเลยครับฟิวชั่นฟาอีสเนี่ย ก็แล้วก็ยังสามารถเข้าไปชมสินค้าได้ทั้งเว็บไซต์ของ ทาง โรด เว็บไซต์ เองเว็บไซต์ของ Fusion ฟิวชั่นก็ www fusionfar-east fusionfareast.co.th ใช่ครับ เนี่ยนะครับเนี่ยสะกดอยู่เนี่ยครับ นี่นะฮะตัวนี้ fusion.co.th แล้วก็จะมี นะครับ YouTube Channel ด้วย ใช่ก็เข้ามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ตัวแทนจำหน่ายโหลด ก็ตอนนี้ ทั่ เรา วเย ก็ อะ กระ ทั่วประเทศ จายสินค้าไปทั่วแล้วครับ เต็มไปหมด ก็สนับสนุนผู้นำเข้า อย่าง สินค้า ถูกต้อง โหลดอย่างเป็น ตามกฎหมาย ทางการบริษัท อ่า Fusion Far East ของฮิ้วอย่าไปซื้อ ครับ ขอบคุณค่ะ กับสินค้าที่ อะไร มากด้วยคุณภาพ ครับ วันนี้เราภูมิใจนำเสนอมากสินค้าตัวนี้ ใช่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป ครับผม